오늘은 วันนี้ 참사랑 จะบรรยายซีรีส์พิเศ 특별 ษ เกี่ยวกับ 시리즈 ความรัก 강의 ที่แท้จริง 강의 วันนี้ 중에서 เป็นการบร 다섯 รยายครั้ง 번째 ที่ 해당되는 5 ซึ่งจะพูด 내용인데요. ถึงคุณสมบัติที่ต้องการ 원수까지 รักแม้กระ 사랑하고자 ทั่ง 하는 ศัตรู 속성이 참사랑 속성이다. 그런 내용으로 말씀을 드리도록 하겠습니다. คุณลักษณะของความรัก 참사랑 ที่แท้จริง 속성 มีหลากหลาย 중에는 주고자 เช่น ลั 하는 กษณะที่อยาก 성품, จะให้ 희생하고자 ลั 하는 กษณะ 성품 ที่พร้อม 등 จะเสียส 여러 ละ 가지 เป็นต้น 속성이 แต่ใน 있습니다만 วันนี้ผมจะ 오늘은 พูดถึงคุณลักษ 참사랑은 ณะหนึ่งของความรัก 원수까지도 ที่แท้จริง 사랑하고자 하는 ที่ปรารถนา 속성을 ที่จะ 가지고 รัก 있다는 แม้กระทั่ง 내용을 ศัตรู 말씀드리고자 합니다. ทำไมเราจึงต้องรักศัตรู 그러면 เพราะใน 왜 ชีวิตของเรา 우리가 ไม่มากก็น้อยต่างก็มี 원수를 ศัตรูอยู่ 사랑해야 ด้วยกัน 하는가? ทั้งนั้น แต่ถ้า 우리는 ย้อนดูในประวัติศาสต 살면서 ร์ 누구나 จะเห็นได้ว่า 적게는 ผู้ 혹은 ยิ่งใหญ่ทั้งห 크게는 ลายในอดีต ล้วนเป็นผู้ที่ 원수를 รักศัตรู 가지고 ของ 있습니다. ตนอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ตัวอย่าง 역사적으로 ที่เห็นได้ชัด 위대했던 คือพระเย 사람들은 ซูและท่านประธานมูล 한결같이 ท่านได้ดำเนินชีวิต 원수를 ด้วยการ 사랑한 รักศัตรู 사람들이었습니다. รวมถึงมาร์ติน ลู 대표적인 เทอร์ 예로 และบุค 예수님이라든지 คล 우리 สำคัญ 문총재님이 อีกมากมาย 그러하셨고 ต่าง 마르틴 มีชี 루터를 วิตด้วยการ 비롯해서 ปฏิบัติ 많은 ความรักต่อศัตรู 사람들이 เช่นกัน 원수를 และศา 사랑하는 สนาทุกศาสนา 삶을 ก็ล้วนสั่งส 실천했습니다. อนให้เรารักศัตรู 그리고 อย่างมั่นค 한결같이 งเสมอมา 모든 종교들은 원수를 사랑하라고 가르치고 있습니다. มัทธิวบท 성경에 ที่ 5 ข้อ 나오는 ความที่ 내용도 43 ถึง 마찬가지입니다. 46 마태복음 พวกท่าน 5장 เคยได้ยินคำกล่าวว่า จงรักเพื่อนบ้าน 43절을 보게 และ 되면 จงเกลียด 또 ศัตรู 내 이웃을 แต่เราบอก 사랑하고 내 พวกท่านว่า 원수를 จงรักศั 미워하라 ตรูของท่าน 하였다는 และจง 것을 อธิษฐาน 너희가 เพื่อ 들었으나 คนที่คน 나는 ข่มเหง 너희에게 ท่าน 이르노니 ถ้าทำ 너희 เช่นนี้แล้ 원수를 ว 사랑하며 ท่านก็จะเป็นบุตร 너희를 ของพระบิดา 핍박하는 자를 ของ 위해서 ท่านผู้ทรง 기도하라. สถิตในสวร 이같이 รค์ 한즉 하늘에 계신 너의 เพราะว่า 아버지의 พระ 아들이 เจ้า 되리니 ทรงให้ดวง 이는 อาทิตย์ของพ 하나님이 ระองค์ 그 해를 ขึ้น 악인과 ส่ง 선인에게 ทั้งคนชั่วและ 비추게 คนดี 하시며 และส่ง 비를 โปรย 의로운 ฝน 자와 ให้ 불의한 ทั้งคน 자에게 ชอบธรรมและคน 내리우심이니라. ไม่ชอบธรรม 너희가 เช่นกัน 너희를 사랑하는 ถ้า 자를 ท่านทั้งหลาย 사랑하면 รักแต่คน 무슨 ที่ 상이 รักท่าน 있으리요. จะได้บำเหน็จ 세리도 อะไรเล่า 이같이 แม้แต่คน 아니하느냐. เก็บภาษีก็ 성경의 ยังทำเช่น 말씀 นั้นไม่ใช่หรือ 가운데도 ในพระคัมภีร์ได้ 예수님의 กล่าวไว้อย่าง 원수 ชัดเจน 사랑에 เกี่ยว 대한 กับการ 내용이 ที่พระเย 잘 ซู 나와 ทรงรักศั 있습니다. ตรูของพระองค์ ความรักที่แท้ 참사랑 จริงในบรร 중에 ดาความรักที่แท้จริง 참사랑은 ทั้งหมด คือความรัก 원수까지도 ที่รักได้แม้กระทั่ง 사랑하는 ศัตรู 사랑입니다. แล้วความรักแบบใด 무엇이 จึง 위대한 จะเรียกได้ว่า 사랑입니까? เป็นความ 성경은 รักที่ยิ่งใหญ่ 원수까지도 사랑하는 พระคัมภีร์ 사랑이라고 กล่าวว่า 말하고 เป็น 있습니다. ความรักที่สามารถรักศัตรู 원수를 ได้ 진심으로 ผู้ที่สามารถ 사랑하는 รักศัตรูอย่าง 자는 จริงใจได้ 하나님의 จะได้รับ 아들이 될 คุ 수 ณสม 있는 บัติใน 자격을 การเป็นบุตรของพ 획득한다고 ระเจ้า 말하고 있습니다. หนทางของการรักศัตรู 원수를 ไม่ใช่หน 사랑한다는 ทางที่ 길은 ง่าย 결코 หาก 쉬운 ระดับ 길이 ความ 아님을 รัก 우리는 ที่เรา 잘 มี 알고 อยู่ 있습니다. ยังต่ำก็ไม่มี 내가 ทาง 가지고 있는 ที่จะรัก 사랑의 ศัตรูได้ 레벨이 낮으면 ความรักที่สามารถรัก 절대로 ได้แม้กระทั่งศัตรู 원수를 นั้น 사랑할 수 เรียก 없습니다. ได้ว่าเป็นความรักใน 원수까지도 ระดับสู 사랑할 ง 수 สุด 있는 사랑은 หากความรัก 최고 ที่เรามี 레벨의 ไม่ใช่ความรัก 사랑이라 ที่แท้ 하지 จริง 않을 수 없습니다. ก็ไม่มีทางที่จะ 내가 รักศั 소유한 ตรูได้เล 사랑이 ย 참 사랑이 아니면 ทำ 결코 ไมเราจึงไม่สามารถ 원수를 รักศัตรู 사랑할 ได้ 수 นั่น 없습니다. ก็เพราะความ 왜 รัก 우리가 ของเรา 원수를 ยังไม่ 사랑할 ถึ 수 งระดับของ 없느냐면 ความรักที่ 나의 แท้จริง 나의 มนุษย์ 사랑이 ที่มี 아직까지 ธรรม 참 ชาติบาป 사랑의 จะมี 레벨까지 ภาชนะที่ 가지 ใส่ความรัก 못했기 ที่แค 때문에 บ 그렇습니다. จึงไม่สามารถรักศัต 타락성을 รู 가진 ได้ 사람은 ซาตาน 사랑의 นั้น 그릇이 ไม่มี 좁기 ทางรัก 때문에 ศัตรูได้เลย 원수를 ใน 절대로 จิตใจ 사랑할 수 ของศัต 없습니다. รูนั้นเต็มไปด้วยความ 사탄은 เกลียดชัง 절대로 ความโกรธแค้น 원수를 ความอิจ 사랑할 수 ฉา 없습니다. ความไม่พอใจ 원수는 และ 오직 การบ่นว่าตลอดเวลา 미움과 증오와 เส้นทาง 시기와 ศรัทธา 질투와 ของเรานั้น 불만과 ไม่เพียงแต่ 불평만이 가득합니다. ปลดปล่อย 우리의 พระ 신앙의 เจ้าและพ่อ 요정은 แม่ที่แท้จริงเท่านั้น 하나님과 แต่ยังมี 참 ภารกิจที่เหลืออยู่ 부모님까지 คือ 더 나아가서 การให้อภัย 우리의 และปลดปล่อย 원수인 แม้กระทั่งศัตรู 사탄까지도 ของเราคือ 용서하고 ซาตานด้วย 해방시켜야 될 사명이 ต่อไปนี้เรามาพู 남아있습니다. ดมาดูคำสอน 원수의 ของประธาน 사랑에 มูล 대한 เกี่ยวกับการ 문총재님의 รักศัตรู 말씀을 กันครับ 한번 보도록 하겠습니다. 내가 원수를 เมื่อเรา 사랑하고 รักศัตรูและเป็นหนึ่ง 심정적으로 เดียว 하나 กัน 될 ได้ 때 ทางด้านหัว 나와 ใจ 원수 กำ 사이의 แพงระหว่าง 경계가 เรากับศัตรู 무너집니다. ก็จะพังทลาย 그것이 ลง 바로 นั่นแหละ 원수를 คือกลยุท 사랑하라고 ธ์ 하신 และเหตุผล 하나님의 ของพระ 작전이요 เจ้าที่สั่ง 이유입니다. ให้เรารักศัตรู 이 세상에 ใน 이것보다 โลก 더 นี้ 큰 ไม่มีแผ 하나님의 นการ 작전은 ใด 없는 ของ 것입니다. พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ไปกว่า 그런데 นี้อีก 이 แล้ว 결정적인 แต่มนุษย 사실을 ชาติทั้งในอดีตและ 인류가 ปัจจุบันยังคง 과거에도 เมินเฉย 그리고 ต่อความจริงที่สำ 지금도 คัญข้อนี้ 외면해 มาโดยตลอด 왔습니다.
สมาชิก 사랑하는 ที่รัก 식구 ทุกคน 여러분. ทุก 여러분 ท่านชอบ 원수를 ศัตรูของ 좋아하십니까? ตัวเองไหม ห 아니면 รือยังเกลียดศัตรูข 원수를 องตัวเองอยู่ 미워합니까? การที่เรายังมีศัต 나에게 รูอยู่นั้น 원수가 있다는 เป็นหลัก 것은 ฐานว่าเรายั 나에게 งมีธรรมชาติบาปหลง 아직도 เหลืออยู่ในตัว 타락성이 ดัง 남아있다는 นั้นใน 것을 การขจัดธรรมชาติ 한마디로 บาปของเรา 증거해 주는 ไม่มีใคร 것입니다. ที่น่าขอบคุณไป 따라서 มากกว่าศัต 나의 รูของเราอี 타락성을 กแล้ว 제거시켜 주는 데 เพราะฉะ 있어서 นั้นเมื่อเห็น 이 ศัตรูของเรา 원수라고 하는 존재는 เรา 어떤 ควรรู้ 면에서 สึก 보면 ขอบคุณจาก 정말로 ใจจริง 고마운 존재가 เพราะผ่าน 아닐 수 ทางศั 없습니다. ตรูนั่นเอง 그래서 ธรรม 우리는 ชาติบาปของเรา 자신의 จึงถูก 원수를 ข 보면 จัดออกไป 정말로 감사해야 เรา 되고 จึงต้อง 저 มีใจ 원수를 통해서 ที่ถ่อม 나의 ตนต่อ 타락성이 ศัตรู 제거가 되니까 ในความหมายเช่นนี้ 원수에게 ศัตรูคือ 겸손한 ผู้มี 마음을 บุญคุณ 가져야 อัน 하는 หนึ่ง 것입니다. อันดับหนึ่ง 그런 และ 의미에서 เป็นเหมือนผู้ 내가 ช่วย 참 ให้รอ 사람이 ด 되고 ในการที่จะ 완성한 เป็นบุค 사람이 คล 되는 ที่ 데 แท้จริง 있어서 และบรรลุ 원수라고 ถึง 하는 ความสม 존재는 บูรณ์ได้ 1등 공로자요 구세주라고 เพราะ 하는 ฉะนั้น 것입니다. สิ่งที่ทุกท่าน 그래서 ต้องเข้าใจ 여러분은 อย่างชัดเจนก็คือ 그래서 여러분이 ตราบใด 분명히 ที่เรา 아셔야 ยัง 될 มีศัตรู 것은 อยู่ก็แสด 원수가 ง 있는 ว่า 한 เรายังไม่สม 나의 บูรณ์ 완성은 การที่ 없다고 เรา 하는 ยังมี 것입니다. ศัตรูอยู่แปลว่า 원수가 있다는 것은 เรายังมีธรรม 아직 ชาติบาปอยู่ใน 내가 ตัว ในทางกลับ 미완성이라는 กัน 것을 หากเราไม่มี 단적으로 ธรรมชาติบาป 증명해 เรา 주는 ก็ 것입니다. จะสามารถให้อ 원수가 ภัย 있다는 것은 และ 아직 รับมือ 나에게 แม้กระทั่ง 타락성이 ศัตรู 남아 있는 ได้อย่าง 것이고 ไม่มีปัญหา 반대로 나에게 타락성이 없다는 것은 การที่เรา 원수까지도 สร้างอาณาจักรสวรรค์ให้เกิดขึ้น 용서하고 และกลายเป็น 소화할 수 พล 있다고 เมือง 하는 แห่ง 것입니다. สวรรค์หมายถึงการ 천국을 ที่เราได้ 이루고 รับ 내가 การปลดปล่อย 천국인이 อย่างสม 된다는 บูรณ์จาก 말은 คำกล่าวโทษ 내가 ของซาตาน 사탄의 แล้ว 참소로부터 เพราะฉะนั้น 완전히 พระเจ้าจึงสอนให้ 해방을 เรารั 받는 ก 것을 คน 뜻하는 ที่รู้สึก 것입니다. ต่อสู้กับเรา 그러므로 เสมอ 나랑 เพ 부대끼는 ราะโดยผ่าน 사람을 คนที่เรารู้สึก 사랑하라고 ไม่ 하는 ชอบนั่น 것입니다. เองเปลือกของธรรม 내가 ชาติ 싫어하는 บาป 사람을 ที่อยู่ในตัวเรา 통해서 나의 จึง 타락성의 จะถูก 껍질이 ลอกออกไป 벗겨진다는 ได้ 말인 것입니다. ความสัมพันธ์ 부부관계가 그렇고 ระหว่างสามีภรรยา 가인과 หรือความสัมพันธ์ระหว่างคาอิน 아벨과의 กับ 관계가 อาเบล 그러합니다. ก็เป็นเช่นกัน 모든 종교의 근본 คำสอนพื้นฐานของ 가르침은 ทุกศาสนาคือ 원수를 จงรักศัตรูของ 사랑하라고 하는 ท่าน 것입니다. แต่กลับ 그런데 ไม่มีบุคคลหรือ 이것을 ศาสนาใด 실천하는 ที่ป 사람이나 ฏิบัติตามคำสอนนี้อย่าง 종교는 แท้จริง 없습니다. หากทุก 모든 ศาสนา 종교가 นำคำสอน 원수를 เรื่องการรัก 사랑하라는 ศัตรู 것을 มาปฏิบัติจริง 실천했다고 โล 한다면 กแห่งสันติภาพ 이미 คงเกิด 평화 ขึ้นแล้ว 세계는 도래했을 ตราบใดที่ 것입니다. ยังมีคำกล่าวโทษของซา 사탄의 ตานหลงเหลื 참소가 ออยู่ 남아있는 한 ความสมบูรณ์ก็ 완성은 ยังไม่มา 없다고 하는 ก็ 것입니다. ยังมาไม่ถึง 천국의 เพราะโล 세계는 กแห่งสวรรค์นั้น 시기나 จะไม่มีคำ 질투나 กล่าวโทษของซาตาน 사탄의 อีกเลย 참소가 없는 세계인 것입니다. ในวัน 예, นี้ 오늘은 ผมขอแนะ 사랑의 นำท่านอาจารย์ 원자탄이라고 ส้นยังวอน 별명이 ผู้ 붙은 ได้รับการขนานนามว่าระเบิดปรมาณูแห่งความรัก 소개하려고 합니다. 이분은 아주 원수를 사랑한 대표적인 그런 분이다. 이렇게 อาจา 보겠습니다. รย์ส้นยังวอนได้ 이 รับการย 손양원 กย่องว่า 목사는 เป็นนักบุญของ 세계의 โลก 성자로 ท่านเริ่ม 불리우고 ต้น 있습니다. เป็นผู้สอนศาสนาในปี 1939년 목회 생활로 시작을 1939 해서 และตลอดชีวิต 1950년 การ 북한군에 ทำพัน 의해서 ธนกิจ 순교할 จนกระ 때까지 ทั่งถูกสังหาร 문둥병 โดยทหาร 환자, เกาหลี 다시 เหนือในปี 말하면 나 1950 환자들을 ท่านอุทิศ 평생 ตน 목회의 รับใช้ผู้ป่วย 대상으로 โรคเรื้อน 삼으셨습니다. โดยถือว่า 나 พวกเขาเป็น 환자들과 เป้าหมายหลัก 함께 ของ 밥을 먹고 การทำพัน 잠자리도 ธนกิจ 같이 ตลอดชีวิต 했습니다. ท่านไม่เพียง 문둥병 แค่ดูแล 환자의 เท่านั้น 피부에서 ยัง 뚝뚝 ร่วม 떨어지는 ทานอาหารและนอนร่วม 진물이 กับ 섞인 ผู้ 밥도 ป่วยโรคเรื้อน 전혀 แม้กระ 내색하지 ทั่ง 않고 ข้าวที่ปนเปื้อน 먹었다고 น้ำ 합니다. เหลืองซึ่งหยดลงมาจากผิวหนัง 문둥병 ของ 중환자 ผู้ป่วย 실은 ท่านก็ทาน 14호실이었는데 โดยไม่แสดงท่าทีรังเกียจใด 이 14호실은 아주 ๆ ห้องหมาย 지독한 เลข 14 เป็น 냄새가 ห้อง 나는 ผู้ 곳이었다고 ป่วย 합니다. โรคเรื้อนระยะสุดท้าย 맨손으로 เต็มไปด้วยกลิ่นเห 진물을 ม็นที่รุนแรง 닦아내고 ท่านใช้มือ 흉한 เปล่าเช็ด 나환자의 น้ำหนอง 목을 ให้ผู้ 껴안고 ป่วย 머리를 โอบกอด 쓰다듬기 ลำคอที่เต็มไปด้วยบาดแผล 쓰다듬기로 했다고 합니다. และลูบศีรษะพวกเขาด้วยความรักอย่างไม่รังเกียจ 안부에는 แผลของโรค 사람의 เรื้อน 침이 ท่าน 좋은 เชื่อ 약이 ว่า 된다고 น้ำลายของมนุ 하면서 ษย์เป็นยารัก 입으로 ษาชั้นดี 침이 จึงใช้ 피고름을 ปากดูดเลือด 빨아냈다고 และ 합니다. น้องของแผล 그래서 이 จากแผล 손 ของผู้ป่วย 목사님의 ออก 소원 มา 중에 하나는 หนึ่งในความ 차라리 ปรารถนาของอาจา 내가 รย์ 여러분들과 같이 병에 걸려서 같이 ส้นยังวอนคือ 살았으면 ข้า 좋겠다고 พเจ้า 누누이 กับ 그런 อยาก 말을 ป่วยเป็นโรค 했다고 เดียวกับ 합니다. พวกท่าน และได้ใช้ชีวิต 손 ร่วมกัน 목사의 กับพวก 선목사의 ท่าน 설교는 เสียยังจะดี 설교 กว่า 이상의 사랑이었습니다. 오 주여, คำ 나는 สอน 이들을 ของท่าน 사랑하되 ไม่ใช่ 나의 เป็นเพียง 부모와 คำเทศนา 형제 แต่ 처자보다도 เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่กว่า 더 คำพูด 사랑하게 ใด 하여 ๆ 주시옵소서. พระเจ้า 차라리 โปรดให้ข้าพเจ้า 내 รัก 몸이 คนเหล่านี้ 저들과 ยิ่งกว่า 같이 พ่อแม่พี่ 된다면 น้อง 이들과 และภรร 함께 ยาลูกของ 기뻐하며 ข้าพเจ้าเถิดให้ร่างกายของข้าพเจ้าเป็นเหมือนพวกเขา 일생을 ข้าพ 같이 เจ้าจะยินดี 남기려 ใช้ชีวิตร่วม 바옵나이다. กับพวกเขาตลอดไป ต่อมาอาจารย์ถูกจำคุก 그러다가 ถึง 6 ปี 그분은 어, 신사참배 반대로เข้าร่วม 감옥 พิธีกราบ 생활을 ไหว้ศาลเจ้าของ 6년이나 ญี่ปุ่น 합니다. ในเรือน 한 จำ 주먹도 ท่าน 안 되는 ดำรง
ำรงชี 밥을 วิตด้วย 먹고 อาหารเพียง 지내는 กำมือ 그런 เดียวใน 감옥살이의 แต่ละวัน 생활도 하였습니다.
해방 이후에 หลังจากการปลดปล่อยประ 1948년 เทศใน 그 ปี 손 목사의 두 아들이 1948 여순 ลูกชาย 사건 สอง 때 คนของท่านถูกสังหาร 안제선에 อย่าง 의해서 โหดเหี้ยม 살해를 ในเหตุการณ์ 당합니다. ยอซุน 순교를 โดยฝี 했습니다. มือของอัน 첫 แจซอน 아들 ผู้เป็น 동인이라고 แน 하는 วร่วม 아들은 คอมมิวนิส 당시 ต์ลูกชายคน 25세였고 โตชื่อทงอิน 둘째 ขณะ 아들 นั้นอายุ 동신이라고 하는 25 ปี 사람은 ลูกชายคนที่สองชื่อทง 19살 ชิน 때 อายุ 안제선 เพียง 19 ปี 공산당 ทั้ง 앞잡이에 สอง 의해서 ถูกยิงเป้าอย่างไร้ 무자비하게 ความปราณี 총살을 당합니다. สำหรับอาจารย์ซนอย่างบ่อย 어느 แล้ว 한날 การ 사랑하는 สูญเสียลูกชายอัน 아들을 เป็น 잃은 ที่รัก 이 ทั้งสอง 손 목사는 เป็นความเจ็บ 하늘이 ปวดที่ยิ่งใหญ่ 무너지는 일과도 เป็นค 같은 วามทุกข์ที่ยากเกินจะ 엄청난 จินตนาการ 충격과 อันเจ 아픔을 ซอนจึง 당했습니다. กลายเป็นศัตรู 두 아들을 ตัวฉ 죽인 กาจที่สุด 빨치산 ของครอบครัวท่าน 안제선은 손 목사 가정 중에 어떻게 보면 원수 중에 อย่างไร 원수였던 ก็ตาม 것입니다. ท่านซนอย่างวอน 그러나 손 ไม่ 목사님은 ได้จมอยู่กับค 인간적인 วามเศร้าเสีย 슬픔에 ใจในแบบ 짓눌려 ของ 있지 มนุษย์ 않고 แต่ 두 ใน 아들 พิธีศพ 장례식 때 ของ 오히려 ลูกชายทั้งสอง 9가지 ท่าน 감사 กลับประ 제목을 กาศ 9 발표했는데 ข้อแห่งควา 시간 มขอบ 관계상 คุณ 그중 3가지만 ต่อหน้าทุกคน 소개하겠습니다. ผม 첫 ขอ 번째로 แนะนำ3 ข้อ 나 จากทั้งหมด 같은 นี้ 죄인의 ข้อ 혈통에서 แรกขอบคุณพระเจ้าที่ประทาน 순교 เกียรติ 자식을 ให้มี 낳게 ลูกที่ 하시니 ได้พลีชีพ 감사합니다. เพื่อศาสนาทั้งที่ข้าพ 한 เจ้า 아들의 ยังเป็นคน 순교도 บาป 귀하다 ข้อ 하거늘 2 แม้ 하물며 การสละ 두 ชีวิต 아들이 ของบุตรเพียงคน 순교했으니 เดียวก็มี 더욱더 คุณค่ายิ่ง 감사합니다. แล้วบุตรถึง2 คนได้ 나의 สละชีวิต 사랑하는 เพื่อ 두 ศาสนา 아들을 ยิ่งน่า 총살한 ขอบคุณมากเพียงใด 원수를 내가 ข้อ 해결시켜가지고 3 ขอบคุณที่ประทาน 그 หัวใจแห่ง 원수를 ควา 내 มรักแก่ 아들로 ข้าพเจ้า 삼고자 하는 ซึ่ง 사랑의 ต้องการ 마음을 ให้อภัย 주심을 ศัตรูที่ยิงบุตรทั้ง 감사합니다. สองของข้าพเจ้า 감사 และ 제목을 พาเขากลับใจ 발표했다고 เพื่อ 합니다. รับเป็นบุตรของข้าพเจ้าเอง 장례 두 아들의 그 장례 행렬 ใน 앞에서 ขบวนแห่ 손 ศพ 목사님은 ท่านไม่ได้แสดงความ 슬퍼하는 เศร้าโศกใด 기색도 없이 ๆแต่กลับร้องเพลง 오히려 สรรเสริญว่า โอ้ 하늘 เป็น 앞에 เกียร 땅 ติอย่างยิ่ง 앞에 เป็นเกียรติอย่างยิ่ง 영광일세 เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ 내가 ข้าพ 누릴 เจ้าจะได้ 영광일세 รับ 하면서 พร้อมทั้งถวายเงินขอบ 찬송과 คุณแด่พระเจ้าอีกด้วย 감사함까지 하셨다고 ท่าน 합니다. ไม่เพียงแค่ให้อภัยศัตรูของ 그 ต 두 น 아들을 죽인 คืออัน 원수 เจซอน 안제선을 แต่ยังตั้ง 이름을 ชื่อของ 바꿔서 เขาใหม่ 자기 เป็ 이름을 น 따라서 ซุนเจซอน 손제선이라고 เพื่อ 개명을 รับเขา 해서 เป็นบุตรของ 그를 ตน 용서할 뿐만 ในเว 아니라 ลาต่อมา 회개시켜가지고 ท่านยังได้ 자기의 หล่อหลอม 친아들로 เขา 삼았습니다. จนกลายเป็นผู้ 나중에는 เผยศาสนา 원수 안제선을 ท่านได้สร้าง 전도사로 ประวัติ 키워내는 ศาสตร์ 놀라운 행ความ 사랑의 และ 역사를 การให้อภัยอันน่า 이루어내었습니다. อัศจรรย์ 그래서 이 아들이 그 아버지 손재선 목사의 사랑을 ความ 받고 รักความศรัท 용서함을 ธา 받고 ใน 이제 การ 성경 ปฏิบัติ 공부를 열심히 อย่างแท้จริง 해가지고 ของอาจารย์ 나중에는 ซน 전도사 목사가 되어가지고 เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง 전국을 ในวง 자기 การศาส 아버지가 นาในส 얼마나 มัยนั้น 위대한 분인지를 จนได้รับความเคารพ 간증하면서 นับถือ 다녔다고 합니다. ในฐานะ 손 นักบุญ 목사님의 이런 ผู้เปลี่ยนไป 실천적인 ด้วยความ 신앙은 รักและ 당시 ความเมตตา 교계에 널리 알려지면서 성자로서 존경을 받고 있었습니다. 그리고 손영원 목사님은 양떼를 อาจาร 떠나지 ย์ส่วน 않는 ยังวน 목사로 เป็นที่รู้จักกันดี 유명하신 ใน 분입니다. ฐานะผู้นำ 문둥병 ที่ชื่อ 환자를 ว่า 돌보던 ไม่เคย 때 ทอดทิ้งฝูงแกะของพระเจ้าเลย ใน 6.25가 ช่วงที่ดูแล 터지자 ผู้ป่วยโรคเรื้อนนั้น พอเกิดสงครามเกาหลีในปี 1950 รัฐบาลเกาหลีเหนือได้เริ่มกวาดล้างผู้นำศาสนาเป็นอันดับแรก แต่ท่านไม่ยอมอพยพหนี ท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าจะหนีเอาชีวิตรอดไปคนเดียวได้อย่างไร ในเมื่อผู้ป่วยโรคเรื้อนเหล่านี้ที่ยังป่วยและลำบากอยู่จะเป็นจะตายก็จะอยู่ด้วยกัน และท่านยังยืนยันอีกว่าตราบใดที่ยังมีคนอยู่ในแอยังวอนซึ่งเป็นหมู่บ้านผู้ป่วยโรคเรื้อนเราจะไม่ไปไหนเด็ดขาด ท่านเตรียมใจไว้แล้วที่จะสละชีวิตพร้อมกับผู้ป่วยที่ตนรักและดูแลมาตลอด 순교를 각오하게 됩니다. ด้วยเหตุนี้ท่าน 이 จึงถูก 때문에 จับ 그는 กุม 체포가 되어서 และ 또다시 ต้องใช้ชีวิตใน 감옥 คุกอีกครั้ง 생활을 하게 แม้ 됩니다. ในช่วงเวลา 마지막 สุดท้าย 형장에 ขณะ 끌려가는 ที่ถูก 그 พาตัวไปยังลานประหาร 북한군에게 복음의 ท่าน 말씀을 ก็ยังคงเป็นพ 전했다고 ยาน 합니다. กับทหารเกาหลีเหนือ 예수를 믿으시오. ให้เชื่อในพระเย 예수를 ซู 믿으시오. อย่างไม่หยุด 예수를 ยั้ง 믿으시오 하면서 ท้ายที่สุด 북한 ท่านก็ได้สละชีวิต 공산당에게 ในขณะปกป้อง 죽음에 ผู้ป่วยทั้งหมด 끌려가는 그 โดยพนม 순간까지 มืออธิษฐาน 복음의 ต่อพระ 말씀을 เจ้า 전한 ด้วยหัวใจ 것입니다. แน่วแน่ 결국 ก่อน 그분은 จะถูกยิงเป้าจน 양떼를 เสียชีวิต 지키다가 เมื่อ 두 วันที่ 손을 모아 28 กัน 하나님 ยาย 앞에 น ปี 간절히 기도하다가 1950 ที่เมือง 1950년 9월 มิเพียงด 28일 ง 여수 근교 ใกล้เมืองยอ 미평동에서 ซู 총살을 당해서 순교를 하십니다. ยิ่งไปกว่านั้น 여러분, ผู้ที่สามารถ 과연 รักศั 그러면 ตรูได้ 원수를 사랑하는 คือ 힘은 ผู้ที่ได้สัมผัส 어디에서부터 และมีประสบ 나올까요? การณ์กับความรักของ 무엇보다도 พระเจ้าอย่าง 원수를 แท้จริง 사랑하는 사람들은 คือเสียงในทางโลก 하나님을 คำเทศนาที่ล้ำลึกหรือการสำแดงฤทธิ์เดชต่างๆล้วนเป็นสิ่งที่เลื่อนหายไปตามกาลเวลา
แต่พระ 능력을 เยซูและพ่อ 행한 แม่ 다음은 ที่แท้จริง 세월이 ผู้ได้ 지나면 สัมผัส 다 และมีประสบการ 없어집니다. ณ์กับความรักของพระเจ้าอย่างแท้ 그런데 จริง 참부모님이나 จึงสามารถ 예수님처럼 รักศัตรูได้ 진정으로 하나님의 심정을 채우라고 소유한 자는 원수까지도 사랑할 수 있었던 것입니다. 여러분, ไม่ว่าใครก็ 원수라고 ตาม 하는 것은 ย่อมมี 누구에게나 ศัตรู 다 ในชีวิต 있습니다. ทั้งพระเยซูและพ่อ 예수님이나 แม่ที่แท้จริง ต่าง 참부모님의 ก็สอน 말씀에 ไว้อย่างชัดเจน 따르면 ว่า หากไม่สามารถรักศัตรูได้ ก็ไม่มีทางเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ 입성할 수 เมื่อ 없다고 เรา 했습니다. เข้าสู่โลกแห่ง 그래서 우리 인간, 인간은 죽게 되면 제일 사또, 먼저 나타나는 그 존재가 누구냐 본래 하면 진짜 원수가 빠고 제일 떠나라. 먼저 나타난다고 하는 ซา 것입니다. ตาน 그래서 และศัตรู 천국에 จะปรากฏ 가려면 ขึ้นก่อนใคร 사탄으로부터 และจะถามเราว่า 원수로부터 인정을 받아야 เจ้า 됩니다. รักเราซึ่งเป็นศั 당신은 ตรู 과연 อย่างแท้จริง 나를 หรือไม่ 얼마나 เจ้ารักเรา 사랑했습니까? มากแค่ไหน 그래서 แม้ 그 เรา 사탄의 กดขี่ 참소가 ข่ม 있으면 เหง 절대로 เจ้าอย่าง 천국에 ที่สุด 들어갈 수 없다는 겁니다. เจ้ายังรักเราอีก 그런데 หรือไม่ 사탄이 나타나서 원수가 네. 나타나서 เราต้องการ 당신이야말로 และเราต้อง 진정으로 ได้รับ 나를 การ 사랑한 ยอมรับ 사람이 내가 จากพวกเขา 당신을 ก่อน จึง 핍박했고 จะสามารถ 반대했고 เข้าอาณาจักรสวรรค์ 살해했지만 ได้ 당신은 나를 끝까지 사랑한 사람이요. 이렇게 원수가 먼저 나타나가지고 인정을 받으면 천국에 갈 수 ที่ 있다고 ทำไม 합니다. เราต้อง 그래서 รักศัตรู 죽게 ด้วย 되면 누가 제일 먼저 나타나느냐 하면 원수가 제일 먼저 나타나서 하는 말이 당신은 나를 얼마나 사랑했습니까? 라고 묻는다는 것입니다. 자, 그렇다면 내가 왜 원수를 사랑해야 하는가 하는 것입니다. 여러분, 거기에 대한 이유가 ทำ 있습니다. ไมเราจึง 첫째는 ต้องรักศัตรู 하나님이 세우신 사랑의 감탄이 법도가 해본. 있기 때문에 ข้อแร 그렇습니다. ก ต้องมี 하나님은 กฎ 어떤 แห่งความ 분이냐면 รักที่พระเจ้าเป็นผู้ 영원하시고 ทรงกำหนดไว้ 불변하시고 พระเจ้าทรง 절대적이시고 เป็นนิรัน 유일하십니다. ดร์ไม่ 따라서 เปลี่ยนแปลง สม 하나님께서 บูรณ์และเป็น 세우신 หนึ่งเดียว 사랑의 법도도 ดังนั้นกฎแห่งความรัก 영원해야 ที่พระองค์ทรง 불변해야 วาง 되고 ไว้ก็เป็นสิ่งที่นิรันดร์ 유일해야 ไม่เปลี่ยนแปล 됩니다. ง สมบูรณ์ 하나님은 และเป็นหนึ่งเดียว 타락한 เช่นกัน 타락 전에 พระเจ้า 천사장 รักหัว 무시엘을 หน้าทูตสวรรค์ 사랑했던 ก่อนการ 마음이나 ตกสู่บาปอย่างไร 타락한 และ 이후에 แม้หลัง 천사장을 จาก 대하는 เขาตก 마음이 สู่บาป 변함이 ความรักของ 없어야 พระเจ้า 됩니다. ที่มี 왜? ต่อเขา 하나님의 ก็ยังคง 속성이 เดิม ไม่เปลี่ยน 영원하고 แปลง 변덕 부리지 않는 เพราะพระเจ้า 불변이고 จะอยู่ 절대 ภายใต้ 유일이잖아요. กฎแห่งความรักที่พระองค์ตั้งไว้ 천사장은 타락 และนั่ 전이나 นเป็น 타락 ความ 이후나 เจ็บปวด 마음이 변덕 และ 부리고 ความ 왔다 เศ 갔다 ร้าโศก 하더라도 ของพระเจ้า 하나님만큼은 당신의 คุณ 속성이 ลักษณะ 영원 ของพระ 불변하기 เจ้า 때문에 ไม่ได้สร้างความ 처음에 ชั่ว 먹었던 ร้าย 결심이 끝까지 นรก 가야 됩니다. หรือการ 천사장이 พิพากษา 타락하기 ขึ้นมา 전이나 타락한 พระ 이후에나 เจ้ามี 하나님의 เพียงแค่ 마음은 ความดี 영원해야 되고 ค 그를 วามสุข 대하는 마음이 สันติภาพ 불변해야 และอิสร 하나님이신 ภาพเท่านั้น 것입니다. 하나님의 사랑의 법도가 그런 것입니다. 하나님은 당신이 세우신 법도에 그렇게 포위가 되어 버리고 말았기 때문에 이것이 바로 하나님의 한이고 슬픔이라고 말씀드릴 수 있겠습니다. 하나님은 절대로 악이라든지 지옥이라든지 심판 같은 것을 만들지 않았습니다. 하나님의 속성에는 악과 지옥과 시기와 질투와 타락성 같은 것이 없습니다. 오직 하나님은 선과 평화와 자유와 행복 같은 것만이 있는 것이 하나님의 속성인 것입니다. 그래서 악을 하나님 스스로가 심판할 수가 없는 것입니다. จะเรามาดูคำสอนของประธานมูล 문총재님의เหตุผล 말씀 ที่เรา 한번 ต้อง 보겠습니다. รักศัตรู 원수를 사랑해야 되는 ทำไม 이유. เราจึงต้องรักศัตรู 왜 เพราะถ้า 원수를 เราไม่ 사랑하지 รักศัต 않으면 รูเรา 우리 จะไม่สามารถก้าวข้าม 왜 เส้นทางของเรา 원수를 ไปได้ 사랑하지 않으면 우리의 길을 คุณพ่อ 넘어갈 수 ได้ 없는지를 กล่าวอ 선생님이 ธิบาย 지금 ว่า 설명하겠습니다. 이것은 แม้ 원리책에는 เรื่องนี้ 없지만 จะ 아주 ไม่ได้เขียน 중요한 ไว้ 것이기 ในหนังสือ 때문에 หลักการก็ 알아두어야 ตาม 됩니다. แต่พอเป็นเรื่อง 타락한 สำคัญมาก 천사장이 จึ 하나님을 งจำเป็นต้องรู้ 참소하더라도 ไว้ 하나님이시기 แม้ 때문에 ทูตสวรร 비록 ค์ที่ตกสุ 천사장은 บาทจะกล่าวโท 타락했더라도 ษพระเจ้า 하나님이 แต่เพราะพระอง 세우신 ค์คือพระ 법들을 เจ้า 준수하지 แม้ 않을 수 ทูตส 없는 วรรค์ 것입니다. จะตกสุบาทไปแล้ว พระเจ้าก็ไม่สามารถละเลยกฎ 그렇기 ที่พ 때문에 ระองค์ทรงตั้งไว้ได้ 천사장이 이미 พระ 타락했다 เจ้าทรง 하더라도 เป็นผู้ 하나님은 ที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง 피조물을 그가 세우신 허헤, 법칙 또 규칙에 แม้ 따라서 ว่า 주관하지 않을 แม้ 수 ว่าทูตสวรร 없습니다. ค์จะตกสุบาทไป 이것은 แล้ว 하나님이 พระเจ้า 타락하기 ก็ไม่ 전에 สามารถป 천사장에게 กครองสิ่ง 하시고자 ที่พระอ 했던 งค์ 것이 ทรงสร้าง 무엇이든 간에 โดยฝ่าฝืน 타락한 กฎหรือระ 이후에도 เบียบที่พระ 여전히 องค์ตั้ง 그렇게 ไว้เองได้ 하시지 않으면 นั่นหมาย 안 ความว่า 된다는 것을 ไม่ว่า 뜻하는 พระเจ้า 것입니다. มี 그래서 พระประสงค์ 천사장은 จะทำ 하나님께 สิ่งใด 하나님 กับทูตสวรรค์ก่อนต 당신은 กสุบา 저를 ทพระองค์ก็ยังคง 완성기까지 กระทำเช่น 완성기 นั้นต่อ 이후까지도 ไป แม้ 사랑하시기로 ห 되어 ลังจากที่ 있습니다라고 เขาตก 하는 สุบาท 것입니다. แล้วก็ตาม 그래서 ดังนั้นทูตสวรรค์ 천사장은 จึงกล่าว 변덕을 กับพระเจ้า 부려도 ว่า
하나님의 사랑은 พระเจ้า 타락 전이나 พระอง 타락 ค์ 이후나 กำหนดไว้แล้วว่า 누구에게나 จะรักข้า 사랑을 พระ 베풀어야 องค์ 되기 때문에 จนถึงขั้นสมบูรณ์ 타락한 이후의 แม้หลัง 천사장도 จากที่ 계속해서 แม้หลัง 사랑하지 จาก 않을 ถึง 수밖에 ขั้นสม 없는 บูรณ์แล้ว ก็ 하나님의 ยังรักข้า 법도가 พระองค์ 있다라는 것을 ต่อไปใช่ไหม 말씀드리겠습니다. 그래서 원수를 또 사랑해야 되는 두 번째 เห 이유는 ตุผลที่สองที่เราต้องรักศั 누시엘 ตรู 천사장의 เพื่อ 해원 การไถ่ 성사를 บาปและ 위해서 ปลดปล่อย 그렇습니다. ความแค้นของหัวห 사탄은 น้าทูต 비록 สวรรค์ 타락했지만 แม้ว่าซา 변함없는 ตานจะต 사랑을 กสู่บาป 받고 ไปแล้ว 싶어 했습니다. แต่ก็ยังปรารถ 그래서 นาจะได้ 이 รับความรักที่ไม่ 천사장이 เปลี่ยนแปลง 아담 อยู่เสมอ 해와에게 하는 말이 그리고 ซาตาน 하나님에게 สา 하는 มารถ 말이 พูดได้ว่า 나는 비록 แม้ว่าข้าพเจ้า 타락해서 จะตกสู่บาปและ 하나님의 กลายเป็นศัตรู 원수가 ของพระเจ้า 되었지만 แต่ 당신은 หาก 나를 พระองค์ 사랑하지 ไม่รัก 않고는 ข้าพ 완전한 เจ้า 하나님이 พระองค์ก็ไม่ 될 สา 수 มารถ 없지 เป็นพ 않소 ระเจ้า 그렇게 ที่สมบูร 참소를 ณ์ได้ 한다는 เช่น 겁니다. กัน 그렇죠? 하나님은 사랑의 เพราะความ 하나님이기 รักจะ 때문에 สมบูรณ์ได้ 당신이 ก็ 한번 ต่อ 세운 เมื่อเป็น 법도는 ความสัม 영원해야 พันธ์ 되지 แบบคู่ 않겠소? 내가 비록 หากเราไม่ 타락해서 สามารถรัก 사탄 ผู้อื่ 앞에 น 원수가 ได้ 되었지만 เราเองก็ไม่สามารถสมบูรณ์ได้เช่นกัน 나와 같이 변덕 부리지 않고 불변해야 되지 않겠소라고 참소를 한다는 거예요. สำหรับพระเจ้า 여러분 คู่แห่ง 사랑은 ความรัก 상대성 คือทูตสวรรค์ 완성입니다. และมนุษย์ 상대를 사랑하지 ดังนั้น 않으면 나도 ไม่ว่า 완성할 수가 ในส 없습니다. ถานการณ์ใด พระ 하나님의 เจ้าก็ 상대는 ต้องรักทั้งทูตสวรร 천사장과 ค์และ 사람이 มนุษย์ 있습니다. จึงจะ 어떤 เป็นพ 사랑 ระเจ้าที่สมบูร 상황에서도 ณ์อย่างแท้ 하나님은 จริง 천사장과 사람을 사랑하지 않으면 안 되게 되어 있습니다. 타락한 인간이 비록 하나님 앞에 걱정 끼쳐드리고 한과 서러움을 끼쳐드리겠지만 แม้ว่ามนุษย์นั้นจะทำให้พระเจ้าเศร้าโศกเสียใจ 때문에 มากแค่ไหน 그런 แต่ 인간을 ว่าพระเจ้า 수습해서 ก็ยังคง 다시 ที่ 우리를 จะรัก 돌려놓고 사랑하지 않으면 만우- 안 되는 입장이 바로 하나님의 เช่น 입장인 เดียว 것입니다. กับที่ 천국의 พระ 세계는 เจ้า 인간이 ได้ 완성한 ทรงสร้างมนุษ 세계이므로 ย์ในเริ่มแรกไว้ 사탄도 원수도 미움도 어떠한 โลกแห่งสวรรค์ 악도 เป็นโล 찾아볼 ก 수 ที่ 없는 มนุษย์ได้บรร 세계입니다. ลุความสมบูรณ์แล้ว 그리고 จึง 루시엘은 ไม่มีซาตาน ความเกลียดชังหรือความชั่วร้ายใดๆปรากฏอยู่เลย 그래서 천사장의 고백이 และลูซิเฟอ 야말로 ร์ก็ปรารถนาที่จะได้รับความรักจากมนุษย์ที่บรรลุความสมบูรณ์แล้ว 당신이야말로 คำสารภาพของ 나를 ลูซิเฟอ 주원할 ร์ 수 หัวหน้า 있는 ทูตสวรรค์ 주인입니다라는 이 증거를บอกว่า 받아야 ท่าน 된다는 คือ 것입니다. ท่าน 그래서 คือเจ้านายที่ 사탄은 สามารถ 원수를 ครอบ 통해서 ครองข้าพ 나타나게 เจ้า 되는 거 ได้อย่างแท้จริง 아니겠습니까? 원하고 นี้เป็น 반대하고 คำสารภาพ 죽이기도 โดยส 하고 มัครใจ 그럼에도 จาก 불구하고 ทูตสวรรค์ว่ามนุษย์ที่สมบูรณ์แล้วคือผู้ที่มีสิทธิ์และคุณสมบัติในการครอบครองด้วยความรัก 이 천사장이 고백하는 ความ 것이야말로 สมบูรณ์ของมนุษย์ 고백하는 것은 จะบรรลุได้ 정말로 ก็ 당신은 ต่อเมื่อมี 나를 เงื่อน 주관할 ไข 수 있고 ว่า 만물을 주관할 수 เขา 있는 ได้รับ 그런 ทูตสวรรค์แล้ว 자격자됨이라고 고백을 한다는 것입니다. เป็นความสมบูรณ์ใน 인간의 ลักษณะของความ 완성은 สัมพันธ์ 천사를 ซึ่ง 사랑했다는 กันและ 조건을 กัน 통해서 완성이 ถึ 되는 งแม้ 것입니다. ว่าซาตานจะ 그래서 เป็นผู้ล่อลวง 천사가 비록 유혹을 ทำให้ 했고 อาดัม 아담과 เอ 해와를 วาตกสู่บาป 타락시켰지만은 แต่หาก 아담과 ว่า 해와가 อาดัม 자기의 เอวา 몸을 สามารถ 잘 ปกครองตัวเองได้ 주관해서 และไม่ 천사장을 ทำตามเงื่อนไข 사랑했다는 ที่ 기준을 ซาตาน 세우지 วางไว้ 않으면 ก็ 완성이 จะ 안 ไม่ 되는 ตก 겁니다. สู่การล่อลวง 그렇잖아요. 그런데 นั่นหมายความ 아담과 ว่า 해와가 ปัญหาไม่ 천사의 ได้เกิด 유혹에 จากซา 빠져서 ตานฝ่าย 문제가 เดี 된 ยว 것은 แต่เกิด 천사 จากอาดัมและเอ 자체보다도 วาด้วย 아담과 해와가 문제가 있었던 것입니다. ความรับผิดชอบ 따라서 ของมนุษย์ 인간의 จะบรร 책임은 ลุความสมบูรณ์ได้ 천사장까지도 ก็ 사랑했다는 ต่อ 조건을 เมื่อ 세울 ได้ 때 ตั้งเงื่อนไขว่า 장성기 เขาได้รัก 완성급의 ทูตสวรรค์ 기준을 หรือซา 넘어서 ตานแล้ว 완성 และ 단계에 สามารถ 진입할 수 ก้าว 있는 ข้ามขั้น 것입니다. สุดท้าย 천사인 ช่วงเติบ 사탄이 โต 아무리 สู่ขั้น 인간을 สมบูรณ์ไปได้ 참소하고 원수 แม้ 짓을 ซาตานซึ่ง 하더라도 เป็นทูตสวรรค์ 그 จะกล่าวโทษ 천사를 그 และ 원수를 ทำ 사랑했다는 ตัวเป็น 기준을 ศัต 세우지 รูกับม 않고는 นุษย์เพียงใดก็ 절대로 ตาม ถ้าไม่มี 완성기 เงื่อนไขใน 레벨에 การรักศั 들어갈 ตรู 수가 ก็ 없습니다. ไม่สามารถบรร 이와 ลุ 같이 ความ 참 สมบูรณ์ 사랑은 ได้ 원수까지도 เพราะ 사랑할 수 ความ 있는 รักที่แท้จริง 사랑을 คือ 하지 ความ 않으면 รัก 안 ที่สา 된다고 มารถ 하는 รักได้ 것입니다. แม้กระ 그래서 ทั่งศัตรู 예수님이나 참 부모께서 그런 본을 보여주신 것입니다. 예, 예수가 그럼 다시 부활할 수 คำปราศัย 있었던 ที่พ 이유가 ระธานมูลกล่าว 뭔가에 ในงานฉลอง 대해서 ครบรอบ 20 ปี 워싱턴 타임즈 เดอะวอชิงตัน 20주년 ไทม์ 기념 พูด 십장에서 ถึงเหตุผลที่พระเยซู 문총장께서 สามารถ 하신 ฟื้นคืน 말씀인데 ชีพได้อีก 저는 ครั้ง 여기서 ได้ 굉장히 รับความประทับใจอย่าง 감동을 มากในคำปราศัย 받았습니다. นี้ 여러분, 예수가 십자가에 못 박혀 돌아갈 ตอน 때 ที่พระเยซู 왼편 ถูก 강도가 ตึงกางเข 있었고 น 오른편 มีข 강도가 โมยที่อยู่ 있었습니다. ด้านซ้าย 왼편 และขโม 강도는 ยด้าน 그때 ขวาที่ถูกตึงกางเขน 예수를 ด้วย 참소합니다. ขโมยที่อยู่ด้าน 당신은 ซ้าย 평소에 ได้กล่าว 이적과 โทษ 기사를 พระเยซู 많이 ว่า 일으켰으니까 ท่านเคย 지금이야말로 ทำปา 이적과 ฏิ 기사를 หาริย์ 일으켜서 มามาก 당신도 มาย 살고 나도 살 수 ทำ 있는 ไมตอน 찬스가 นี้ 아니냐. ถึงไม่ใช้ปาฏิหาริย์ 십자가에서 뛰어내려서 그 기적을 하이라고 일으키라고
เพื่อเรา 왼편 จะได้กระโด 강도가 ดลงไป 참소합니다. จากไม้กางเขนนี้ 그런데 오른편 แต่ขโมย 강도가 ด้านขวา 왼편 ก็พูดขึ้นมา 강도를 ว่า 나무라면서 ทั้ง 너나 เรา 나나 และเจ้า 강도 짓을 ได้ 하고 ฆ่าคน 사람을 มาเป็นจำนว 죽여서 นมาก เรา 우리가 ต้องรับโท 십자가에 ษ 못 박혀 และ 죽는 ไปน 것은 รกแน่น 당연하고 อน 지옥에 가는 มั 것은 นเป็นสิ่ง 당연하다. ที่ถูกต้องแล้ว 근데 แต่เหตุใด 어찌 จึงมากล่าว 죄가 โทษพระ 없는 เยซู 예수를 ผู้ 놓고 ที่ไม่มีบาป 참소하느냐 เช่นนี้ 하는 ด้วย 것입니다. 그런데 ทุกท่าน 그때 ทราบไหม 당시에 ว่าเหตุ 오른편 ใด 강도가 여러분 ข 왜 โมยด้านขวา 회개했는지 압니까? จึงได้กลับใจ 문 총재님은 영계에 ประธาน 들어가서 มูลได้ 예수님을 พบ 여러 กับ 번 พระเยซู 만나고 ในโลกฝ่ายวิ 그다음에 ญญาณหลายครั้ 중요한 ง 선지 ท่านได้ 선녀들 กล่าวว่า 중심 인물들 ในข 다 ณะที่พ 만났습니다. ระเยซู 문 총재님의 말씀에 ถูกตึง 따르면 กางเขน 예수가ถูกแทง 십자가에 ที่ 못 ท้อง 박혀 죽을 และ 때 สวมศีรษะ 그때 로마 ด้วยลวดหนาม 병정이 뭡니까? ถูกตะปู 창을 ตอกที่ฝ่า 찔러가지고 มือทั้งสอง 예수님을 죽이게 และ 됩니다. ฝ่าเท้าทั้งสอง 그때 네, 스타일, 예수님은 머리에서 툭, 가시관을 팅탱, 쓴 티나 머리에서 옥, 피가 흐르고 จนเลือดไหล 양손에 ออกมา 못이 อย่างมาก 박혀가지고 피가 흐르고 양 다리에 못이 박혀서 피가 흐르고 ในขณะ 그다음에 นั้น 마지막으로 창을 예수 찔러가지고 예수의 양날 가슴에서 어디다 피가 흐릅니다. ให้กับ 기록에는 ทหาร 6 군데 티- 보혈이라고 팅탱 얘기를 합니다만은 그렇게 오, 마지막으로 밥이다. 죽어가는 가오 자리에서 매달 창을 미광 찌르는 เพ 로마 ราะความไม่ 병정에게 รู้ โปรด 예수님께서 ให้อ 뭐라고 ภัย 하냐면 กับเขา 하나님 ด้วยเถิด 저 사람은 자기 하는 짓을 แต่ 모르니까 ในขณะนั้น 용서해 ขโมยด้านขวา 주십시오라고 ได้ยินคำอธิษฐาน 예수님께서 ของพระเยซู 용서의 기도를 했습니다. ไม่ใช่เพียงแค่ครั้ง 그런데 เดียว 이 แต่ 기도를 ถึง3 ครั้ง 오른편 강도가 한 번 들은 것도 아니고 ด้วยความ 세 ตกตะ 번이나 ลึง 들었다고 합니다. ในขณะ 그러니까 ที่ 세 번을 들은 ถูก 오른편 ตึงอยู่ 강도가 ในสภาพ 자기도 ที่ 예수님과 같이 ใกล้ 십자가에 못 ความตาย 박혀가지고 친히 헉헉헉하면서 죽어가는 그런 자리에서 เกือบที่จะสิ้นลมหายใจ 예수가 มันเป็นไปได้อย่าง 원수를 ไร 사랑하는 ในสภาพ 기도를 ที่เต็มไป 보고 ด้วยเลือด แต่พระเยซู 깜짝 ยัง 놀란 อธิษ 겁니다. ฐานเพื่อคนที่จะฆ่า 그래서 พระองค์ 오른편 강도가 야 นั้นขโมยทางด้านขวา 정말로 하나님의 ทำให้เขา 아들이라고 สารภาพ 고백하지 ออกมา 않습니까? ว่าพระเยซู 너무너무나도 คือบุตร 놀란 ของ 겁니다. พระเจ้าอย่างแท้จริง และสำนึกกลับใจ 자기는 1000번, 10,000번 죽어서 마땅한 죄인이지만 어떻게 이렇게 ขณะ 십자가에서 또 피를 그의- 흘리는 자리에서 자기 원수를 향해서 복을 แม้ 빌 수 ว่า 있을까? เขานั้น 용서를 할 수 있을까? เป็นคนที่ 너무나도 오른편 강도가 ฆ่าคนมา 깜짝 มาก 놀라서 เขาเอง 예수님에게 거 양- 고백합니다. ไม่สามารถที่จะรู้สึกสำนึก 당신은 ในความผิดได้ 하나님의 아들입니다. แม้ว่าเขาจะอยู่ในส 그때 ภาพ 당시에 ที่ทุกข์ทรมานก็ตาม 예수가 너는 เขา 오늘 เอง 나와 ก็ไม่ 더불어서 สามารถ 낙원에 ที่จะ 간다라고 ให้อภัย 했습니다. กับใครได้ และพระเยซูได้กล่าว 하나님의 섭리역 예수가 4,000년 때 만에 예수 오셨다고 성경 ให้ 역사를 การให้ 보면 อภัยกับ 그렇습니다만 ศัตรูกับคน 예수는 ที่ 낙원에 จะฆ่าพระ 들어갔는데 องค์ 예수가 낙원에 제일 처음에 네, 그 들어가고 예수 그 내 가오กับขโมยด้านขวา 들어간 사람이 누굽니까? ว่าเจ้าจะไปอยู่ 아브라함이 กับเราในพาราไดซ์ 야곱이 아니었고 เมื่อพระเยซู 노아가 เข้าไปใน 아니었고 พาราไดซ์ 모세가 เป็นคน 아니었습니다. แรก 예수님 pen 곤 다음으로 닷바이. 낙원에 뚜콘. 제일 처음 들어간 쌈마이. 사람은 นั่น 예수의 ไม่ใช่อับราฮัม 오른편에서 죽었던 ยาโคบ 바로 โมเสสหรือโนอาห์ 오른편 แต่เป็นขโม 강도였습니다. ยที่อยู่ด้านขวาของพระองค์ 그 사람이 주님이 เพราะเขาเห็นความบริ 어떠한 สุทธิ์ 것을 ความไม่มี 고백했을 บาป 때 และความรักที่ 그리고 ไม่ 이 มีเงื่อนไข 오른편 ของพ 강도가 ระเยซู 놀란 것은 뭐냐면 แม้จะถูกตึง 예수님의 กางเขน 사랑입니다. อย่างไม่ยุติธรรม 원수까지도 ไม่ 사랑하는 그 กล่าวโทษ 사랑. ผู้ใด แต่กลับให้อภัย 이 예수는 และ 정말로 ภาวนา 참 ให้ 사랑이구나. ศัตรู 예수야말로 หัวใจของขโมย 정말로 참 ด้านขวา 사랑의 실체라고 하는 것을 และ 고백하게 สำนึก 되는 거 ถึง 아닙니까? บาปของตน 그렇게 จนเกิดการ 죽음의 กลับใจ 자리에서 อย่างแท้จริง 예수가 하나님의 아들이라는 것을 고백하고 예수님의 참사랑에 감동을 받았던 그 ผล 오른편 งานแห่ง 강도의 ความรัก 고백으로 ครั้งสุดท้าย 말미암아 ของพระเยซูคืออะ 문총재님께서 ไร 하시는 말씀이 그런 사람을 사랑했다는 그 기준, 원수를 사랑했다는 그 기준, 그것이 คือ 조건이 การให้อภัย 되어가지고 ขโมย ด้าน 예수가 ขวา 다시 และ 이 สัญญา 땅에 ว่าจะพา 부활할 เขา 수가 เข้า 있었다고 สู่ 하는 것입니다. พาราไดซ์ 만약에 เป็นการแส 십자가에 ดง 못 ออ 박혀 กถึงความ 죽으면서 รักที่ยิ่ง 오른편 ใหญ่ที่สุด 강도에 그런 간증이 แม้ในยาม 없거나 สุดท้าย 원수를 사랑한 실적이 พระองค์ยัง 없었다면 คงมอบหมาย 예수님은 มอบ 부활할 ความ 수 หวั 있는 ง 조건이 และความร 없었다고 อด 하는 ให้ 것입니다. แก่ผู้อื่น 여러분, 천국은 บุคคลผู้ 조건으로 มีบ 가는 ทบาท 세계가 สำคัญ 아닙니다. อันหนึ่งที่ทำให้ความรอด 천국은 ทางฝ่าย 사랑으로 วิญ 가는 ญาณ 세계고 เป็นไปได้ 신정으로 คือ 가는 ใคร 세계인데
ขโมย 어떤 ด้าน 심정, ขวา 어떤 ก็คือข 사랑이냐 โมยด้านขวา 하면 ผู้ 죽음을 ซึ่งยอมรับ 넘어서서 พระเยซูอย่างจริงใจ และ 원수까지도 กลับใจใน 사랑할 수 วินา 있는 ทีสุดท้าย 참 사랑을 ส 소유할 วรรค์ 때 ไม่ใช่โลกที่ไป 들어가는 ถึง 세계라고 ได้ 하는 겁니다. ด้วยเงื่อนไข แต่เป็น 여러분, โลกที่ไปถึงได้ด้วยหัวใจ 예수님이 소유했던 แล้วใคร 사랑은 คือผู้ที่ได้เข้า 정말로 สู่พาราไดซ์ก่อน 참사랑이었습니다. นั่นคือขโมยที่ 그래서 อยู่ทางด้าน 예수가 ขวา 죽고 เพราะ 나가지고 เขาเปิดใจ 제자들을 ยอม 다시 รับพระเย 수습해가지고 ซู 2000년 ด้วย 동안 ความจริงใจ 역사, 2000년 ใน 동안 วาระสุด 예수를 ท้าย 중심한 그런 역사가 เขาไม่ได้ 진행되어 온 ไป 것은 เพราะมีผลงานดีงาม 어떻게 หรือคุณ 진행되었습니까? ธรรมมากมาย แต่เขา 예수님의 그 เข้าไปในพาราไดซ์ได้ 자체가 เพราะ 아니라 หัวใจของเขากลับคืน 예수님께서 สู่ 원수까지도 그 가자, 사랑했던 양태진. 그 참사랑의 퀄리티, 그 참사랑의 그 질이 예수가 죽고 나서 2000년 역사를 완전히 순두리째 바꿔놓지 않습니까? 예수가 소유한 참사랑이 누구나 다 예수를 믿으면 성령의 체험을 하고 완전히 180도 เชื่อในพระเยซู 삶의 변화를 가져오지 และ 않습니까? สืบทอดความรัก 이것이 바로 참사랑의 내용이고 참사랑의 퀄리티, 서투. 참사랑의 질입니다. จากพระเยซู 오늘 왜 เขาจะ 우리가 สามารถที่จะ 남편을 못 ได้รับ 바꾸고 การ 아내를 ช่ 못 วยให้รอด 바꾸고 ได้ 자식을 못 바꾸고 내 자신을 못 바꾸려냐 하면 예수님과 같은 참사랑을 소유하지 못했기 때문에 그런 것입니다. 참사랑은 ความรักที่แท้จริง 그 어느 누구에도 전염을 합니다. 쉽게 ทุก 전염을 คน 해요. นั้นสามารถที่จะสัมผัสถึงความรักที่ 그 แท้จริงได้ 예수 사랑을 알았던 사람은 그리고 แต่ 실천했던 จะ 사람은 มีใครที่สามารถที่ 수많은 จะปฏิบัติ 사람이 예수를 ความรักที่แท้ 대신해서 จริงเช่นนี้ได้ 순교자가 되었던 것입니다. 방금 전에 손양원 목사도 예수님의 참사람에 감염된 사람이 아닙니까? 그러니까 เช่นเดียว 예수는 กับอาจารย์ 진짜 ซนยังวอน 참사랑을 소유한 ที่ท่าน 사람이었다. พยายามที่จะ 원수까지도 เป็นพยาน 사랑하는 사랑을 소유한 사람이었다. กับพ 이렇게 ระเย 보는 ซู 것입니다. 야, 그래서 참사랑을 소유하면 예수가 다시 부활할 수 ถ้าเรา 있었던 สามารถ 것처럼 ที่จะ 우리가 สืบทอด 진정으로 ความรัก 거듭날 수 ที่มี 있고 ต่อศัต 부활할 รู 수 เช่น 있다는 เดียวกับพระ 그런 เยซู 말씀을 ได้ 드리겠습니다. เราก็จะสามารถที่จะ อยู่ใน 예수의 ระดับถึง 십자가를 한번 보십시오. ความรัก 저렇게 ที่แท้จริง 처절하게 매를 ที่ 맞고 อยู่ในระดับ 핍박을 ที่สูง 받고 สุดได้ 십자가에 못 박혀서 피를 토하는 된 자리에서도 루, 원수를 이 예수. 사랑했다는 것은 ถูกตึงกางเขน 이거는 진짜 하나님의 사랑, 참사랑이 아니면 불가능한 것입니다. 오른편 และลูกนี้ 강도의 เป็นลูกขโมย 절규입니다. ทางด้านขวา 그렇지 않습니까? 예, 그러면 ไป 문총재님의 ลองมาดู 말씀을 다시 한번 คำพูด 보겠습니다. ของประธานบุญ 원수를 เหตุผล 사랑해야 되는 ที่เรา 이유. ต้องรักศัตรู 사탄이 예수를 เมื่อ 죽이려 ซาตาน 할 พยายาม 때 จะฆ่า 하나님은 พระเยซู 사탄을 미워할 수 พระเจ้า 없었습니다. ก็ไม่สามารถเกลียด 하나님은 ซาตาน 자기의 ได้ 자녀보다도 เพราะพระเจ้า 천사장을 더 ต้อง 사랑했다는 ยืน 자리에 อยู่ในจุด 서셔야 했던 ที่รัก 것입니다. หัวหน้าทูตสวรรค์มาก 예수가 กว่าบุตร 사탄에 ของพระ 의해서 องค์เอง 살해되었지만 ถึงแม้ 그는 พระเยซู 사탄을 จะถูก 사랑했고 ซาตาน 사탄을 ฆ่า 위해서 แต่ 기도까지 พระองค์ 했습니다. ก็ยังรักซาตาน 하나님이 และอธิ 원수를 ษฐานเพื่อ 사랑하시고 เขาด้วยซ้ำ 예수가 พระเจ้า 원수를 ได้ 위해서 รักศั 복을 ตรู 빌어야 하는 และพระเย 하나님 ซู 아버지와 그의 ก็ได้อ 아들 ธิษฐาน 천사장을 ขอพร 사랑해야 เพื่อศั 하는 ตรู 책임 분담을 ด้วยเหตุนี้เอง 완수할 수 พระ 있었던 บิดา 것입니다. และพระบุตรจึง 그래서 สามารถ 책임 บรรลุ 분담 ความ 중에 รับ 책임 ผิดชอบ 분담은 뭐라고요? ในการรักหัวหน้าทูต 원수까지 สวรรค์ 사랑할 수 ได้ 있는 อย่าง 책임 สมบูรณ์ 분담입니다. ดังนั้น 그래서 นั 그 บจากจุดนั้น 지점으로부터 เป็นต้นไป 사탄의 โล 세계와 กของซา 하나님의 ตานและโลก 세계가 ของพระ 갈라지게 เจ้า 되었습니다. จึงถูกแยกออก 원리에 จากกัน 의해서 우리가 ตามหลัก 원수를 การ 사랑하는 แล้ว 마음을 หากเรา 가지면 มีจิตใจ 하나님 ที่รักศั 편에 ตรู 설 เรา 수 ก็สา 있는 มารถยืน 것입니다. อยู่ฝ่ายพระ 그렇지 เจ้าได้ 않으면 우리는 หากไม่เป็น 이때 เช่นนั้น 사탄 편에 เราจะ 서게 ยืนอยู่ 됩니다. ฝ่ายซาตาน 그러므로 그들이 ในช่วง 복귀되기를 เวลานั้น 바라며 기도해야 เพราะ 됩니다. ฉะนั้นเราจึงต้องอธิษฐานเพื่อให้พวกเขาได้รับการแก้ไข สามารถกลับคืนสู่พระเจ้าได้ และนั่นคือความรับผิดชอบของเรา 자, 그렇다면 จึงเป็นเหตุผล 하나님의 ที่พระเยซู 대우를 ทรงสอนให้เรา 박멸시키는 รัก 하나의 ศั 길이 ตรู 있나니 ของ 그 เรา 그 길은 หนทาง 뭐냐면 เดียวในการกำจัดศัตรู 진실된 ที่ยิ่งใหญ่ 사랑의 ของพระเจ้า 심정으로 대하라고 하는 것입니다. 예수님께서ด้วยหัวใจ 십자가에 แห่งความ 돌아가시게 รัก 되었을 때 ที่ 제자들은 แท้จริง 십자가가 두려워서 เมื่อ 도망갔습니다. พระเยซูถูกตึงกางเขน 강도 บรรดาสาว 일반들은 ก 죽은 ต่างพา 예수의 กันหนี 처지를 ด้วยความ 슬프게 กลัว 서글프게 ต่อไม้กางเขน 생각하면서 이 네, 예수의 네. 몸을 손으로 จะ 만져보고 เป็นเพียง 싶고 ขโมย 건드려보고 싶은 เขา 마음으로 กลับ 가득 รู้สึก 찼을 때 เศร้าใจ 그의 อย่างลึกซึ้ง 강도는 ต่อ 구원을 ชะตากรรมของ 얻었습니다. พระเยซูผู้สิ้น 하늘의 ชีวิต 혈종은 และ 여기서부터 เปี่ยมล้น 시작되는 ไปด้วย 것입니다. ความปรารถนาที่จะสัมผัสพระกายของพระเยซูด้วยมือของตนเอง ด้วยความ 수단과 รู้สึกเช่นนี้ 방법은 ขโมย 수천 ผู้นั้น 수만 가지가 จึง 있습니다. ได้รับ 그러나 ความรอด และ 진실 สายเลือด 중에 แห่งสวรร 최고의 ค์ได้ 진실은 เริ่มต้นขึ้นจากจุดนั้น 사랑의 심정입니다. คำพูดเพียงอย่างเดียวไม่ 사랑의 เพียงพอ 심정에는
มีผู้คนมากมายที่พูดมาก และมีวิธีการนับพันให้เลือกใช้ แต่ความจริงแท้ที่สุดในหมู่ความจริงทั้งปวงคือ หัวใจแห่งความรัก หัวใจแห่งความรักไม่มีวิธีหรือเล่ห์เหลี่ยมใด ๆ สิ่งเดียวที่สามารถกำจัดศัตรูที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้คือสิ่งนี้เท่านั้น เราจำเป็นต้องตระหนักในจุดนี้ 천국의 세계는 한마디로 완전한 세계, 완미의 세계입니다. 천국의 เพราะหาก 세계는 ไม่รักศัตรู 참소, ก็ไม่ 미움, สามารถเข้าสู่ส 질투, วรรค์ได้ 원수, 악이 สวรร 없는 ค์คือโล 세계입니다. กแห่งความสมบูรณ์ โลก 그래서 ที่ปราศจาก 여러분이 การกล่าวโทษ 하나님께서 강제로 ความเกลียด 어떤 ชัง 죄인을 ความอิจฉา 천국에 갖다 ศัตรู 놓으면 และความชั่วร้าย 그 천국에 갖다 การ 놓은 그 ฝึกฝน 죄인이 ที่ดีที่สุด 잠시라도 다만 1초라도 เพื่อ 어떤 รักศัตรู 상대방에 คือ 대한 การ 미움이라든지 เป็นพ 질투가 ยาน 있으면 그 즉각 그 자리에서 쫓겨난답니다. 왜냐하면 천국의 세계는 다만 0.001%도 พูดถึงการเข้า 어떤 สู่ 미움도 질투도 สวรรค์ 참소도 เข้าสู่ 허락을 อาณา 하지 จักรสวรร 않습니다. ค์นั้น 그러니까 เราไม่สามารถ 거기서 ที่ 내가 จะมี 미움을 소유하고 สิ่ง 있다, ที่ 미움을 가지고 있다면 ชั่ว 그 ร้าย 자리에서 หรือว่าสิ่งที่เกลียดชัง 쫓겨난다는 겁니다. แม้เพียง 따라서 우리가 생활 가운데서 남을 참소한다든지 เรา 불만 ก็จะไม่สามารถ ที่จะดำรงอยู่ 미움이라든지 ในอาณา 질투라든지 จักรสวรรค์ได้ 타락성이 있게 되면 천국에 갖다 놓아 금방 쫓겨난다는 거예요. 그러니까 우리는 สวรร 세상에 ค์คือโลก 살면서 แห่งความสมบู 원수를 รณ์ 사랑하는 훈련을 해야 됩니다. 그 원수를 อา 사랑하는 การ 훈련이 ฝึกฝน 바로 ที่ดีที่สุด 사람을 เพื่อ 사랑하는 รักศัตรู 훈련인데 คือการเป็น 그것이 พยาน 전도라고 하는 การ 것입니다. เป็นพยาน 그래서 คือ 전도는 การรณรงค์แห่ง 사람을 การรัก 사랑하기 ม 위한 นุษย์ 운동입니다. เราจะสามารถเปลี่ยนแปลง 원수까지도 บุคลิก 사랑하는 ภาพของตน 운동입니다. ได้เท่า 원수를 กับระดับ 사랑하는 ที่เราสา 것만큼 มารถรักศัตรูได้ 인격의 변화를 해본 가져올 수 티- 있다는 것을 여러분 และเหตุ 받아들이시기 ผล 바랍니다. ที่โบสถ์และ 우리 ผู้คน 교회와 사람이 냉랭한 เย็น 이유는 ชาต่อ 뭡니까? กัน 사랑을 실습니다. นั่นก็คือ 서로가 저와 미워하고 시기하고 ทุกคน 질투하기 นั้น 때문에 มีความ 우리 เกลียดชัง 교회가 냉랭한 มี 것입니다. ความอิจ 그래서 ฉา 성경에는 ต่อกันและ 너희는 ซึ่งกันและ 살았다는 กัน 이름을 가졌으나 죽은 แล้ว 자루라고 นั่น 죽은 ก็คือ เพราะพวกเขา 자루라고 말씀하고 ที่ 있지 บอกว่า 않습니까? มีชื่อว่าเป็น 자, ผู้มีชีวิต 문종님의 อยู่ 말씀을 แต่แท้ 보겠습니다. จริงแล้วเป็นคน 하나님을 사랑하는 따이. 그리움의 심정으로 인간이 하나님을 모를 หั 때는 วใจที่โห 사탄이 ยหา 인간을 ความรัก 마음대로 ต่อพระ 농락할 เจ้า 수 있고 เมื่อมนุษย์ไม่รู้จั 마음대로 กพระเจ้า 지배할 수 ซาตาน 할 수 สามารถ 있으면 หลอกล่อ 하나님의 และครอบ 심정을 통해서 งำมนุษย์ได้ตาม 우러나오는 ใจชอบ 내용을 갖고 แต่เมื่อ 나타날 มนุษย์ 때는 ปรากฏตัว 傲慢 ด้วยหัวใจ 사탄이 ที่เปี่ยมด้วยความ 항복하고 รู้สึก 만다는 หัว 것입니다. ใจ 그러니 ของพระเจ้า 죽더라도 แม้ 아버지요 ซาตานนับล้าน 살더라도 ก็ต้องยอม 아버지 จำนน 이 피가 사탄으로부터 그렇지만 받은 피이지만 이 내 피가 자- 변해서 아버지의 거- 피로 거두어지는 그 그 자리를 แม้จะ 그리워하면서 มีชีวิตอยู่ 다름질 쳐야 ก็ 합니다. 그래야 ดำรงอยู่เพื่อ 사탄이 พระเจ้า 떨어지는 것입니다. แม้เลือดนี้จะเป็น 사탄이 เลือด 떨어지는 방법 ที่มา 사탄도 จาก 안다는 거예요. ซาตาน 이게 แต่เรา 진짜 ต้องโหยหา 사랑인지 และมุ่งมั่น 진실한 วิ่งไปยัง 사랑인지 สถานที่ 안다는 ที่ 거예요. สายเลือดนี้ 그래서 จะเปลี่ยนแปลง 사탄도 ได้ 진실한 และได้ 사랑, รับ 참 การ 사랑 รับ 앞에는 ไว้ 꼼짝 เป็น 못하고 สายเลือดของ 떨어져 พระเจ้า 나간다는 겁니다. เมื่อ 왜 เรา 사탄이 ทำ 떨어져 เช่นนั้น 나가지 않느냐? 왜 시기가 ซา 많고 ตาน 질투가 จึงจะ 많느냐? ตกลงไป 나에게는 참 사랑이 없기 때문에 그런 것입니다. 그래서 우리는 사랑하기 위한 เพราะฉะนั้น 훈련을 해야 เรา 됩니다. จำเป็นจะต้องมีการฝึกฝน 인류를 พื่อ 자신의 ความรัก 아들인 พ 예수보다 ระเจ้า 더 นั้น 사랑해서 รักมนุษย 십자가에 ชาติ 내주었습니다. มากกว่าพระเยซู 예수님은 ผู้เป็น 자신의 บุตรของพ 가족보다도 ระองค์เอง 제자를 더 พระ 사랑했습니다. เยซูพระทรงรัก 참부모님은 자기 เหล่า 자신의 สาวก 가족보다도 มากกว่าครอบครัว 축복과 ของพระอง 인류를 ค์เอ 더 ง 사랑하셨습니다. พ่อแม่ที่แท้จริง 성인들과 ทรงรักครอบครัว 의인들의 ที่ได้รับพ 삶은 รและมนุษย 이런 ชาติมากกว่า 삶을 ครอบครัว 살았던 것입니다. ของ 그래서 ท่านเอง 우리도 ชีวิตของนัก 사랑하기 บุญ 위한 และมหา 훈련을 해야 บุรุษ 되는 ทั้งหลาย 것입니다. ต่างเป็นชีวิต 그러면 แห่งการ 원수를 เสียสละ 박멸시킬 수 ความ 있는 รัก 길이 ส่วนตัว 뭐냐? เพื่อความรักที่ยิ่งใหญ่ 이거는 ก 그냥 ว่า 박멸되는 것이 สำหรับผู้อื่น 아니라 และ 조건으로 มวลมนุษ 박멸되는 ย 것이 ชาติ 아니라 자발적인 หน 심정으로 ทางในการ 자연을 กำจัดศั 복시켜야 ตรู 된다고 하는 것입니다. ต้องทำให้เขายอมจำนน 사랑은 โดย 강제가 ธรรม 아닙니다. ชาติ 강요가 ด้วยหัวใจ 아닙니다. ที่สมัครใจ 하나님께서 ไม่ใช่ 강제적으로 ด้วยการบังคับ 섭리하신다면 5분 เพ 안에 ราะความ 이 รัก 지구를 다 ไม่ใช่ 통일시킬 การ 수 บีบบัง 있습니다. คับ หรือ 모든 การ 인류를 กดดัน 통일시킬 수 있습니다. 5분 ความ 동안 รักคือ 공기를 안 줘봐요. ความประทับใจ 하나님 앞에 항복하지 않을 사람이 있어요? 그런데 하나님은 เราต้องทำให้เขารู้สึกประทับใจอย่างลึกซึ้ง ด้วยความรัก 사랑은 오직 จน 자연의 เขา 굴복을 ยอมรับ 통해서만이 ด้วย 가능한 ความส 것입니다. มัครใจ 그래서 사랑은 감동을 줄 때만이 그 참사랑이 เห 가치가 ตุผลที่ 나타납니다. แผนการแห่ง 사탄까지도 การแก้ไข 감동하게 되면 ใช้เวลายาว 사탄이 นา 떨어져 นถึง 나갑니다. 6,000 ปี ก็เพ 원수까지도 ราะมนุษย์ 감동하면 ไม่สามารถ 원수가 เอาชนะ 도망갑니다. ศัตรูได้ด้วยความรักที่แท้จริง 사랑으로 행복하게 하는 삶을 살아야 될 우리의 노적이라고 하는 겁니다.
하나님의 섭리가 왜 6천년 걸렸냐 하면 ทัศนคติ 강제가 ที่ 아니고 ควรมีต่อ 강요가 ศัตรู 아니고 ในพระคัม 참사랑으로 ภีร์กล่าว 자연 ว่า 굴복시키는 เมื่อศัตรู 일이기 ต้อง 때문에 การให้เราร่วม 이렇게 ทาง 오랜 กับเขา 세월이 หนึ่ง 걸리는 ลี้ 것입니다. เรา 그래서 ควรไป 원수를 กับเขา 우리가 สอง 대하는 ลี้ 자세 성경에도 ด้วยหัวใจ 나왔잖아요. แห่งการ 원수가 รับใช้ 우리를 และ 가져오자 ด้วย 하면 ความรัก 심리를 가라. 원수가 속옷을 달라고 하면 겉옷까지 벗어주라는 거 아니겠습니까? 결국은 원수를 박멸시키는 길은 바로 자연 굴복이다. 러브. 이렇게 우리가 볼 ป 수가 ร 있게 มาณูแห่ง 되겠습니다. ความรักที่แท้จริง 참사랑의 เราได้เรียนรู้ผ่านอาจารย์ 원자탄 ซอนยาง 손양원 วอน 목사님에 대해서 การรัก 배웠습니다. ศัตรูเพียงครั้งเดียว 원수를 한 번 อาจจะดู 사랑하는 것은 ง่าย 쉬울지 แต่ 모르지만 การรับศัตรูมาเป็นบุตร และมองเขาด้วยความรักในทุกๆวันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพ่อแม่ที่แท้จริงทรงให้อภัยแม้กระทั่งคิมอินซองและกอบช 용서하셨습니다. การแก้ไขประเทศชาติอย่างแท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็โดยผ่านเส้นทางแห่งความรักที่แท้จริง 참사랑을 เท่านั้น 가지는 길을 แม้แต่ 통해서만이 ต่อศัตรู 되어진다는 것이 ในหมู่ศัตรูเอง 문정재님의 말씀입니다. 문정재님의 마지막 เรา 말씀입니다. ต้องรัก 오늘 พวกเขาด้วยหัวใจของพ่อแม่ นั่นถึงจะเป็นหนทางสู่การรวมเป็นหนึ่งอย่างแท้จริง 원수를 사랑하는 것임을 분명히 คำพูดข 말합니다. องประธานนูน 여러분과 วันนี้ 지금까지 ข้าพ 나를 เจ้าขอ 따라온 กล่าวแก่พวก 통일식구들은 ท่านอย่างชัดเจนว่า 역사와 ก 현실을 ลยุทธ์ของพ 대표한 ระเจ้า 사람들입니다. เพื่อความรอดของพวกท่าน คือการที่พวกท่านต้องรักศัตรูของ 놀라운 พวกท่าน 비밀을 알고 เรา 있습니다. 이제 รวมถึง 여러분은 สมาชิก 이 ครอบครัว 원칙을 แห่ง 받아들이고 การรวมเป็นหนึ่ง 실행하면 ที่ติดตาม 참된 ข้าพเจ้ามาจ 남자와 นถึงวัน 여자가 될 นี้ 수 있습니다. 그렇게 되면 คือตัวแทนของประวัติศาสตร์และยุคปัจจุบัน 평화 บั 세계를 ดนี้พวก 기록하는 ท่านได้รู้จักกับ 주역이 ความ 될 ลับอัน 것입니다. ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรสวรรค์แล้ว หากพวกท่านยอมรับและลงมือปฏิบัติตามหลักการ 나의 นี้ 타락성이 พวกท่าน 점점 จะสามารถกลายเป็นชายหญิงที่แท้จริง 그런데 เมื่อ 사명이 เป็นเช่น 크면 นั้นพวก 클수록 ท่านจะเป็นผู้ที่ 원수의 มีบทบาท 범위도 สำคัญ 높지 ในการสร้า 않습니까? งโลกแห่งสันติภาพอย่างแน่นอน 진정한 나의 구원은 ยิ่งรักศัตรูมากเท่าไหร่ 원수를 ธรรมชาติบาปใน 사랑하는 ตัวก็จะค่อยๆ ลดน้อยล 원수 ง 때문에 ภารกิจ 우리는 ยิ่งใหญ่ 내 เพียงใด 마음이 점점점 ขอบเขตของศัต 겸손해질 รู 수 ก็ 있습니다. จะยิ่งกว้าง 원수의 참소가 เพียง 있는 นั้น 한 나는 ความรอด 완성한 ที่แท้ 사람이 จ 될 ริง 수가 ของ 없는 เรา 것입니다. คือการรักศั 예수님이 ตรู 십자가상에서 เพราะศัตรู 남겨진 교훈 중의 เราจึง 교훈은 กลายเป็นคนที่ถ่อมตนมากขึ้น 원수까지도 사랑하라고 คำ 하는 สอน 것입니다. ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 예수님이 ใน 남겨진 บรร 교훈 ดา 중에 คำสอนที่พระเยซูได้ฝากไว้บนไม้กางเขนก็คือ จ 여러분 งรั 누가 กศั 참 ตรูของ 사람입니까? เจ้า 어떻게 참된 คำสอน 인격을 ที่สำคัญ 소유할 ที่ 수 สุดใน 있겠습니까? บรรดาคำสอนของพระเยซูคืออะไร 그것은 바로 원수를 นั่น 사랑하는 คือ 길이다. เราจะคือจงรักศัตรู 원수를 사랑하는 속성은 ของเจ้า 참사랑 중 ใครคือบุ 참사랑의 คคล 속성 ที่แท้ 중에서 จริง 위대한 속성이라는 것을 จะครอบครองก็คือบุคคลที่ 말씀드렸습니다. ครอบครองบุคลิก 감사합니다. ภาพที่แท้จริงได้ นั่นก็คือคนที่สามารถที่จะรักศัตรูได้นั่นเอง ขอบคุณครับ